คุณเนี่ยพูดเข้าใจยากมีเล่ห์เหลี่ยมเล็ดไหนข้อสำคัญน่ะฉันไม่ชอบคนโกงหรือสืบสายเลือดมาจากคนขี้โกงเดี๋ยวยังไปไม่ได้คุณต้องบอกก่อนว่าใครขี้โกงขอร้องคุณอย่ามาแตะต้องตัวฉันพุทโธคุณยังคุณวิเศษแค่ไหนทำราวกับเป็นสาวบริสุทธิ์ผู้ชายไม่เคยแตะต้องพรหมจารีของคุณแต่ที่แท้ไปรักกับกี่คนกี่รายกี่ร้อยครั้งมาแล้วปากพร่อยสามหาวหยาบคายเลวเหยียบย่ำผู้หญิงกูถามว่ามึงจะแหกปากร้องหาอะไรใช่ก็มึงด่ากูสายตาดูถูกเหยียดหยามคนจนน่ะกูไม่ได้รับเสียงเพลงกับมึงแค้นมากที่ไม่ได้ด่าแล้วถูกตบทีนี้กูจะเป็นผัวมึงล่ะจะรีบร้อนไปไหนล่ะคนสวยหยุดพักผ่อนนอนกับพี่ก่อนดีกว่านี่อย่าพยายามมาทำเป็นหนุ่มเดือน12ให้ทุเรศตาหน่อยเลยนะแกกับฉันน่ะมันคนละรุ่นกันเขาว่าเองเป็นหมาเดือน12ว่ะปากดีนะนี่มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครทำไมจะไม่รู้พวกแกมันก็ขี้ข่าม้าใช้คนในประกิตรู้อย่างนี้เหรอทำไมถึงกล้ามาถึงถิ่นของเจ้านายข้าทำไมจะไม่กล้าในเมื่อพวกเองก็เหมือนกับหมาเดือน12เท่านั้นเองเองเป็นลูกหมาไปแล้วหรือว่าไอ้เมฆต้องสั่งสอนซะหน่อยปากดีนักอีนี่อย่านะถ้าแกแตะต้องตัวฉันแกจะเสียใจถ้ากูได้สั่งสอนเองสะบักจูบเองสักครั้งมันคงจะชื่นใจไม่น้อยชีวิตและชีวิตของผมขออยู่เพื่อความแค้นผมจะขอล้างแค้นให้กับพ่อให้ได้ฉันเห็นใจในส่วนมากจ้ะแต่ในส่วนตัวคนเดียวส่วนต้องคิดให้รอบคอบส่วนหนีรอดมาแล้วอย่าเอาชีวิตกลับไปให้เขาล่าอีกเลยนะจ๊ะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร นะ นี่ในส่วนไม่เชื่อฉันเหรอกฎหมายของบ้านเมืองมีนะจ๊ะสวนบ้านเมืองมีคือมีแปรถึงเวลานี้กฎหมายจะยังเอื้อมไม่ถึงสักวันหนึ่งข้างหน้าก็ต้องเอื้อมถึงแต่มันไม่ทันใจผมงั้นก็ตามใจสวนสิไปให้เขาฆ่าเลยไปอยากตายก็เชิญเลยก็เชิญโกรธผมแล้วครับไม่ได้โกรธอย่างเดียวนะเกลียดด้วยเกลียดคนหัวดื้อผมขอโทษที่ทำให้คุณโฉมหัวเสียถ้าไม่อยากให้ฉันหัวเสียก็เชื่อกันบ้างสิกินข้าวก่อนเถอะอย่าเพิ่งคิดอะไรมากเลยผมกลืนไม่ลงหรอกครับคุณโฉมถ้าฉันป้อนจะกลืนลงไหมอย่าถึงกับป้อนเลยครับลูกแม่ต้องการชีวิตฉันงั้นเอาสิเจ้าแม่ถ้าแม่ระเกียจที่มีฉันมีลูกที่ชั่วช้าเป็นไอ้มหาโจรแม่ก็ยิงฉันซะเถอะยิงฉันสิยิงฉันสิยิงฉันด้วยมือของแม่เองนะฉันยอมตายเพราะมือแม่แต่กับมือคนอื่นอย่านะฉันสู้ยิบต่อแม้ว่าฉันจะสู้ไม่ได้ฉันก็จะขายชีวิตในราคาแพงที่สุดดีมาสิเอาชีวิตฉันไปสิสวนแม่ทำเองไม่ได้หรอกอย่าว่าแต่ยิงเองเลยแม้แต่จะตีเองทำให้เองเจ็บเวลานี้แม่ก็เหมือนทำลายหัวใจของแม่เองอยู่แล้วสวนที่แม่ต้องการชีวิตเองก็เพื่อต่อชีวิตแม่ถ้าเองต้องตายเพราะน้ำมือโจรวันใดวันหนึ่งชีวิตแม่ก็ต้องตาย